วันใหม่วันนี้วันสดใสจะไปไหนก็ไปกันขับรถโตโยต้ามุ่งตรงไปไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ว่าหันหน้ามาตรงกันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปไหนจ๊ะเรากำลังไปเซนไดแต่เราจะแวะหมู่บ้านจิ้งจกอะไรข้างหลังโอ้เอาอะไรวะเนี่ยปวดหัวด้วย310จ้ะก็จะถึงแล้วชิมิครับนี่เป็นชนบทของประเทศญี่ปุ่นวันนี้ผมพาไกด์มาด้วยนะครับมิสเตอร์โอกายามะซังนะครับอยู่ด้านหลังของผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอกายามะซังวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้ามาอยู่ในเมืองชนบทจีนแล้วไปพยพมาเอาบ้านมาแล้วครับเราใกล้ถึงแล้วนะครับเราจะได้พบกับเขาเรียกชื่อว่าซาโอฟ็อกวิลเลจนะครับหรือเรียกเป็นภาษาไทยง่ายว่าหมู่บ้านจิ้งจอกของซาโอรักไม่ยอมเปลี่ยนเพลงพอเราลงมาถึงปุ๊บลมพัดพายุพัดผ่านลงปุ๊บแรงปั๊บแรงปุ๊บเราอยู่ที่ตาของพายุตอนนี้พายุจะมีอยู่ใกล้ๆเราผมจะต้องฟันฝ่ามันไปให้ไล่มันพัดเมฆมาทางนี้แล้วลงจากรถมาก็เป็นเช่นนี้เลยค่ะท่านผู้ชมแต่เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์เท่าไหร่จ๊ะ1,000เขามีกฎอะไรบ้างอ่ะเขาก็คือห้ามอย่าไปจับระวังจิ้งจอกมันกัดอย่าไปก้มอย่าไปกำถุงพลาสติกกุ๊บกิ๊บอย่าถือโทรศัพท์ไปใกล้ๆจะขโมยของแล้วไปซ่อนด้วยแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะล้างมือครับเพื่อจะไปเจอจิ้งจอกใช่ครับผมล้างหน้าด้วยจริงๆแล้วจิ้งจอกเป็นสัตว์ดุร้ายต้องระวังและยำเกรงนี่ไงมันหันมาพูดแล้วมันบอกว่ามึงไม่ยำเกรงกูเลยเจ้าพวกมนุษย์โง่จะนอนไปดูตรงโซนที่มันได้ปะปนอยู่นี่ให้รับผิดชอบตัวเองนะครับให้ทุกคนรับผิดชอบตัวเองเพราะว่าจิ้งจอกอาจจะกัดมือคุณได้เขาบอกว่าห้ามหยุดเหมือนเดินผ่านแก๊งอันธพาลแถวโรงเรียนอะฉันอยากไปด้วยน่ะขอไปด้วยคนได้ไหมหรือกูอยู่ตรงนี้กูหลับอยู่พวกมึงมายุ่งอะไรกับกูเนี่ยคุณต้องเข้าไปลุยกับมันคุณต้องระวังมันเพราะมันอันตรายและต้องยำเกรงมันThe Fox said ทำซาวเองก็ได้ใช่นี่คือจิ้งจอกนะครับคุณผู้ชมส่วนนี่คือไอกระจอกนะครับท่านผู้ชมแล้วใหญ่กว่าจิ้งจอกคืออะไรนะใหญ่กว่าหมาจิ้งจอกคืออะไรจิ้งจอกอะไรจิ้งเหยือกเฮ้ยจริงไหมเนี่ยรู้ว่าหมาอะไรใหญ่กว่าหมาจิ้งเหยือกหมาจิ้งเหยือกไม่ใช่หมาจิ้งโอ่งพามไอ้บ้างอะเมื่อกี้ก็น้องนะคะแต่น้องง่วงไปหน่อยนึงใช่น้องง่วงเยอะมากเลยทั้งประเด็นคือแล้วก็น้องก็จะมีความกลัวพวกเรานิดนึงค่ะแบบเวลาเราเดินไปน้องก็จะหนีนิดนึงน้องง่วงน่ารักดีน้องยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงจ้าเราจะไปที่ภูเขาซาโอะหรืออะไรอย่างแต่ว่าเราจะไปโอคาม่าเป็นบ่อเป็นทะเลสาบที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดที่สงบลงแล้วพอมันสงบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นบ่อน้ำอยู่ตรงนั้นใช่อยู่กันยืนมาดูกันอย่างนี้อย่ากวนอ่ะแล้วก็ระหว่างทางเราจะแวะกินข้าวถ้ามันมีนะแถมบ่าย2:45บัฒนาสิ่งใดกันมันปิดบ่าย2:45ตอนนี้บ่าย2:54ครับเพิ่งปิดไปเมื่อ10 นาทีที่แล้วครับสุดยอดมากถึงแล้วครับโซนเมืองถึงเวลาเราต้องเลือกร้านแล้วครับอันนี้อะไรฮะป้ายนั้นคือแล้วใช่ปะเนี่ยร้านอยู่ไหนร้านมันอยู่ไหนอ่ะมันชี้ทางนี้มันน่าจะเป็นอันนี้ป่ะหรืออันโน้นหรืออันไหนก็ปิดนะครับใช่ไหมเปิดที5 โมง
ไอ้สัตว์ ไม่ไปไป ฉันพลาดตรงไหน สุดท้าย ไหนก็แวะมาครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะปิดทุกร้านนะครับเรากำลังขึ้นสู่ยอดเขาด้วยลำไส้เล็กที่ขดเคี้ยวนะคนด้านหลังกำลังจะให้แกงกะหรี่กับเรา เราจะมอบแกงกะหรี่ที่เรากินไปเมื่อกี้ให้คนด้านหน้าพร้อมไหม ไม่ปลอมเท่าไหร่จ๊ะ 540 ครับ มันคือจริงๆ มันเดินขึ้นได้แต่ว่านี่มันเหมือนเป็นโทเวย์อะเป็นทางด่วนถึงปากป่องเลย ปากป่องภูเขาไฟโอ้หนาวหนาวฉันหนาวนะหนาวอะไรบ้าง เห็นแต่หมอก โอ้นกนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย หาที่จอดไม่ โอ้ ได้ เราจะจอดรถตรงไหนดีเนี่ย โอ้นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย เราไม่รู้จะจอดตรงไหนดี สมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวโลกโอ้ควักไขว่โอ้ควักไขว่ มันดราม่าจริงๆนะมีหมอกเต็มไปหมดผู้นำ เป็นอะไรกันเฮ้ยเธอทำไมมันถึงหนาวขนาดนี้ รู้ไหมฉันกำลังที่จะมาแข่งตาไม่ไหวแล้ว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 มากตรงนู้นสวยมาก อย่าหนาวเลย ไปเร็ว ชีตาบมชีตาบมชีตา ทางขึ้นอยู่ไหน มันอยู่ดีก็จอดรถแบบฝ่าพายุเหมือนหูจะขาดอ่ะ ความรู้สึกนะตอนนี้ ตอนนี้เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งเหมือนชุบชีวิต อากาศมันหนาวมากและนี่คือโอกามาเลนทะเลสาบที่เกิดจากผมไฟระเบิดที่ดับไปแล้วดับไปแล้วโอ้จับปิวไปแล้ว และนี่คือตะวันลับฟ้าเมื่อดอนเย็นเย็น อุ้ยคุณแม่ หายแดดรำไร โอ้เร็ว เหมือนใจจะขาด ๆมือจะขาดแล้ว ทำไมหรอ อะไรนะ อะไรอ่ะ วิ่งมาพี่ตูนวิ่งมาพี่ตูน วิ่ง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  ขอคำคมหนึ่งค คัตเตอร์ อาพาน ไปแล้ว ดี โอ้เอาเฮ้ยโอ้โคตรที่ใส่โอ้ยไอ้เนี่ย ครับเราก็อยู่ที่โรงแรมนะฮะกินเชนโฮเทลนะฮะ เราอยากเก่งเลย ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง นี่เก่งคืออย่างนี้ชาวโลกทุกคนขอร้านกับข้าด้วย เก่งกี่ นั่นแหละบอลเกงกิดราก้อนบอลแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเซนไดแล้วซึ่งเป็นเมืองหลวงของจังหวัดมิยากิถือว่าเป็นเมืองหลวงด้วยของภูมิภาคโทโฮคุเลย เฮ้ยจริงเหรอ ใช่ครับแต่มันเราอยู่ในเมืองเป็นเวลา2 วันเต็ม จริงกันหรือเปล่าเนี่ย ๆจริงสิว่าอีสันดาน อุ้ยห้องเบรกกระทัดรูส ครับก็สไตล์ญี่ปุ่นครับราคาประหยัดตกคืนละประมาณ1,000เหมือนเดิมต่อหัวต่อคนก็ 2,000 กว่าบาทเหมือนเดิมนั่นแหละฮะไปครับเดี๋ยวคืนนี้พาไปดูบรรยากาศในเมืองเซนไดตอนนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ยาวๆนิดนึงเพราะว่า
ขอโทษครับขออภัย ถ้ารถมาบอกไม่ผมอยาก จะ จะเล่าเรื่องยาวๆหนึ่งเพราะว่าผมอยากให้โอ๊ตโดนรถชน ขวา เราจะ พอดี พาไปร้านอิซากายะที่ชื่อว่าแป๊บนึงนะ ชื่อว่าเสียง ใช่แต่ผม รู้ ต้อง ว่า ขอ เสียง ลองนี่ครับอ๋อชื่อร้านว่าตะวันโชคข้ามนี้ครับอย่าเดินมั่วซั่วครับไอ้พวกหัวกระโปรงเดินมั่นใจมากเลยเดินเร็วด้วย ชื่อร้านอิซากายะชื่อร้านว่าไม่รู้บอกว่าถูกมากเพราะว่าเบียร์เนี่ยแก้วละ300 เยนแล้วแก้วใหญ่อาหารเนี่ยจานละ 400-500 เยนซึ่งถ้าเทียบกับในโตเกียวที่เราผ่านมานี่คือโคตรถูกเพราะว่าเบียร์ในเมืองอ่ะสมมติว่าเป็นโตเกียวอ่ะแก้วเนี้ยต้อง550 เยนขั้นต่ำกดมอร์นิ่งที่นี่เซนไดครับเมื่อคืนเราได้มาถึงเซนไดแล้วเรียบร้อยเรียกได้ว่าแฮงโอเวอร์เดี๋ยวนี้จะพาไปเที่ยวในเมืองเซนไดกันเริ่มจากตลาดปลาก่อน แล้วก็ไปอ่าวชื่ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้วแล้วก็ไปสวนสาธารณะอะไรพวกนี้ที่มันสวยๆแล้วก็เราจะปิดท้ายด้วยการกินลิ้นเนื้อวัวย่างที่เป็นเมนูขึ้นชื่อ ไปครับ นี่คือเมืองเชนไดอ่ะเมืองมันเงียบสงบมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปกินเปลี่ยนไปกินเนื้อย่างแทนเพราะว่าตลาดปลาปิดแล้วไงและเป็นลิ้นวัวย่างเขาบอกว่ามันเป็นของขึ้นชื่อของเซนไดที่แบบต้องมากินนั่นแหละครับนี่คือลิ้นวัวย่างหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยลิ้นวัวย่างเนี่ยมันจะเหนียวหรือเปล่านะครับผมบอกเลยเหนียวกว่ากาวอีกเราจะมาชิมให้ดูนะบัดหนึ่งอันนี้เป็นย่างมิโตะ เป็นอย่างไรบ้างทำไมหน้าของคุณนั้นนิ่งไป โคตรอร่อยอ่ะมันไม่เหมือนลิ้นเลยอ่ะมันนุ่มคือมันเหนียวตอนกัดให้ขาดอะแต่ว่ามันแบบมันนุ่มอ่ะ ไม่อร่อย จะมากิน มีความแบบ ได้กัน กรึบๆอะมันก็นุ่ม เฮ้ยตั้งชื่อเวลิกูเลยอ่ะสรุปว่าอร่อยครับต้องกินดิวตันในที่สุดก็ถึงเวลาจ่ายตังค์นะฮะเช็คบินออกมาแล้ว 18,598 เยนตกต่อหัวประมาณ 1,680 เยนต่อชุดไม่แพงเลยปีเงินไทยก็ประมาณ 450 บาทใครผ่านมาก็มากินได้ครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ เชิญว่าร้านลิ้นวัวย่างในเซนได ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปที่อ่าวมัตสึชิมะเป็นอ่าวที่เรียกได้ว่ามี 20 กับ1 ใน 3 วิวที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นเขาบอกมาอย่างนี้เป็นไงล่ะสุดยอดป่ะซึ่งไปถึงก็คงจะฝนตกพอดีเรื่องแง่อาไทยนะครับอาไทยครับพูดหน่อยอาไทย เอาปืนกระบอกงานไหม เอาปืนอะไร มีแมกกาซีนกับลูกโม่ เอาลูกโม่ เอาดำเงาหรือดำดั้ง เอาดำดั้ง หมด เอาถามนะพี่อะไรตอนนี้เราคือที่นี่คืออ่าวมัตสึชิมะแล้วนะครับ แต่ว่าทางเข้ามันอยู่ไหนนอก มันเห็นผมเห็นมันเดินทะลุตรงนี้ได้ ใช่ปะเนี่ยโอ้ ใช่ลองเดินไปดูกัน มันดูอันตราย ใช่บ่ ใช่แหละ แต่เราเหมือนเราต้องไปขึ้นเรือมันถึงจะพาไปจุดที่สวยที่สุดเขาบอกว่าที่นี่ได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในอ่าวที่สวยที่สุดงดงามที่สุดในโลกและเป็น1 ใน 3 วิวที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคือตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันไม่มีแดดไงตอนเนี้ย มาแล้วแบบเมฆมันครึ้มหมดเลยเนี่ย แต่ว่าสวยนะ แต่ก็จะสวยอยู่ดูได้อีกวิวนึงเขาบอกว่ามัตสึชิมะเนี่ยเป็นเมืองทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเซนไดได้รับยกย่องเป็น1 ใน 3 ดินแดนที่งดงามที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่รับความเสียหายจากสึนามิแต่ว่าชาวเมืองก็แบบช่วยกันฟื้นฟูจนกลับมาได้เหมือนเดิมใช่หรือไม่ ผมไม่ทราบ มันช่างหายากสักลี่กันไร ผมมีงังแต่ว่าเดี๋ยวเดินไปทางนู้นมันจะมีเหมือนเป็นเกาะเล็กๆชื่อว่าเกาะโอคาม่าจะเป็นศาลเจ้าอยู่บนนั้นใช่โอชิมะไม่ใช่โอคาม่าเพราะว่าโอคาม่าเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาสมัยก่อน นั่นเป็นโอบามา บาโอบามา
นี่ครับ นี่คือสะพานข้ามไปเกาะลงเล็กๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเกาะโอชิมะเขาบอกว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีเป็นเหมือนศาลเจ้าไอสะพานเนี่ยชื่อว่าโพเง็ตสึเคียวสมัยก่อนเนี่ยเกาะโอชิมะเนี่ยใช้เป็นที่หลบภัยของนักบวชบนเกาะเนี่ยจะมีถ้ำเจาะเป็นโพรงทั้งเล็กและใหญ่จำนวน50 แห่งมีพุทธรูปหินประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำบางถ้ำเป็นสถูปหรือเป็นเจดีย์หินแต่เดิมมีถ้ำอยู่ถึง108 ถ้ำนั่นแหละฮะ4 โมงคือรอบสุดท้าย ช่างน่าเศร้า นั่งหน้าเศร้ายิ่งนัก เรือช่างหมดไปแล้ว ก็จะซื้อเรือเอง เฮ้ยผมว่าความคิดที่เป็นความคิดที่ดีนะ ซื้อเรือเองซื้อเรือเล็กๆเพราะว่าเรือเล็กควรออกจากฝั่งใช่อยู่ที่ว่าเรายืนยันที่จะไปหรือเปล่าไปไหมไปจากกูแล้วได้ไหม ผมไปศึกษาตัวเองมา แล้วคนพบว่า ผมว่าชีวิตมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันว่างเปล่า แล้ว เลิกผมเลิกแล้ว เสื้อขาว เลิกกิจการไปอยู่บริษัท เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะผมคิดได้แล้วว่าชีวิตผมควรอยู่กับธรรมชาติ ผมได้ไปศึกษาคำสอนอยู่บนเกาะจากนักบวช ให้เป็นศึกแล้ว ใช่ครับ ปวดแล้ว บวชแล้วไปศึกออกมาเป็นทิศแต่ถ้าทิศบอกให้อยู่หน่อยเช็ดปากได้ หรอ เพราะว่าทิชชู่ เจอนักบวชอะค่ะ อะไรนะ บวชอะไรอะคะนักบวช อะไรนะ บวชกล้วยหรือบวช โดดไปเลย ไป ให้คนดูเห็นหน้าหน่อยเว้ย อึ้งจริง อ๋ออึ้งกับธรรมชาติความสวยงาม ๆ อึ้งกับมุกของมันเมื่อกี้นี้ เป็นไงบ้างที่นี่พี่ เงียบสงบครับ อ๋อหมายถึง ไม่ บรรยากาศสถานที่ของที่ พวกมึงเนี่ยเมื่อไหร่จะเงียบสงบกันทันที เราจะไปไหนกันต่อ หมดแล้ว อ้าว อ๋อหมดโปรแกรม ความอดทนก็หมดแล้วกูเริ่มทนไม่ไหวแล้ว รู้ไหมว่าถ้าไปเขาใช้สีแดง เพราะว่า สีอื่นหมด เหรอ อืม ง่ายๆแค่นี้เอง ง่ายๆแค่นี้เอง อยากเดินไปหาไอ้แม็กแล้วบอกว่ากูปวดเยี่ยวเร็วแล้วเร็วๆไอ้นา ปะบู จะชั่วโมงแล้วทำไมมึงยังไม่กลับมาตรงนี้ ดูสิเยี่ยวกูจะลาดแล้ว เดี๋ยวกูกำลังกระปิดกระป เราจะไปกินหอยนางรมสดต้มๆอะไรจริงกันเดี๋ยวเราจะไปกินหอยนางรมเพราะว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลยเพราะว่ามันจะมีขายแค่ช่วงเดือนตุลาจนถึงเดือนประมาณมกรานะครับมันคือหอยนางรมสดๆ เป็นใช่เป็นกิวอะค่ะ คือเติมไม่อั้นก็ราคานี้ อ๋อ อันแรกก็จะเป็น 50 นาที กินเท่าไหร่ก็ได้ ครับ ก็คือหอยนางรม ครับ เป็นของชื่อดังนี่แล้วก็เขาจะมีช่วงฤดูหอยนางรมคือตุลาถึงมกราซึ่งเราเข้ามาตุลาพอดีและนี่เป็นร้านที่เราคนเจอโดยน้องเบลว่ายังไม่ปิด นอกนั้นปิดแล้วแต่บ่าย3 5 โมงเย็น คือถ้าใครมากินต้องมาเร็วหน่อย ชายเมียง เชียงใหม่แฮ่ เชียง เชียงราย ชายสี่ หมี่เกี๊ยว ชายน้อย อีอกดามังชายเลียง เฮ้ยไม่เอา ชายเลียง ไม่เอา ชายเลียง เชียงราย เชียงใหม่ ทำไม ทำไมอะ พูดผิดออกมาชายเลียง เชียงราย ชายเมียง เชียงใหม่เอาใหม่ได้ปะ เอาใหม่เด็กสี่ชายเลียง เชียงราย ชายเมียง เชียงใหม่ ชายสี่ หมี่เกี๊ยว ชายน้อย หอยสังไม่เอา หอยจังเข้ามา อะไรวะ มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่คือ หอย หอยนางรมเชฟครับวิธีการกินหอยต้องยังไงครับเชฟ ต้องแงะก่อนนะเดี๋ยวจะสาธิตแงะ อ่า นี่ฮะมีช่องก็แงะ อย่างเงี้ยใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็บีบนี้ บิดออกชิมมันคือน้ำมันโอรีโอแล้วนี่ได้หอยออกมาแล้ว นี่โมเบลอนะ ปุ๊บแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อร่อย ร้อนหอยหวานมาก หวาน เป็นไงบ้างครับ อร่อยมากเลยอะหวานหอยหวานรู้สึกถึงความหวานในอยู่ข้างใน ย้ำราคาอีกที ราคา 1,900 เยน โคตรคุ้ม นี่คือสภาพนะครับ สภาพ ที่เหลืออยู่นะครับเรียกว่างมมาจากทั้งมหาสมุทรเราจะกลับไปที่เซนไดครับเพราะว่านี่เป็นเวลาดึกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ซึ่งว่า เริงรารีไม่เอาแล้วกูเจ็บตัว วันก่อนไปตลาดรู้สึกผิดเลย ทำไมอ่ะ เจอผักโกด วันก่อนไปตลาด
กูยกมือไหว้เลย ทำไมอ่ะ เจอผักชี วันก่อนไปตลาด ทำไมอ่ะ ยกมือไหว้เหมือนกัน อ๋อเจอผักชี มะเขือเทศ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เจ็บตัวเลยอ่ะ ทำไม ทำไม อ่ะ เจอผักตบ โอ๊ย เอ้ย มีกล้ามเลย ทำไมอ่ะ กะล่ำวันก่อนไปตลาดเจอผักแบบกล้ามใหญ่แต่เสียดายเป็นเกย์ ทำไมอ่ะ กล้ามด้ามวันก่อนไปอีกแล้ว ไปตลาดเหมือนกันตกใจหมดเลย เจอผักดุ้ง เฮ้ยปากบุ้ง ผักชีหรือผักกาด บังกาเองต้องเล่นเองถ่ายเองด้วย มีคนมาตายฮะ มีคนมาตายที่นี่หญิงสาวท่านนี้ได้จากเราไปแล้วด้วยวัยอายุ20เศษเศษเธอได้จากเราไปแล้วน่าเสียดายยังเด็กยิ่งนะอนาคตยังอีกไกล ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองเซนได พรุ่งนี้โปรแกรมเราจะไปไหนกันจ้า พรุ่งนี้โปรแกรมหน้าสยองขวัญนี่ตรงนี้เราจะไปที่ตลาดปลาแล้วเราก็จะย้ายไปที่กินซันออนเซ็นที่เมืองมินากาตะ แล้วก็ไปล่องในแม่น้ำแต่ข้าจำชื่อไม่ได้ชื่อมันจำยากแล้วเราก็จะไปนอนที่เมืองมินากาตะถัดจากมินากาตะวิกากิโจโดชิงะฟุกุชิมะดะคานาโตงั้นวันนี้ก็จบตอนแม่งเลยแล้วกันเจอกันใหม่ตอนหน้าแบบง่ายๆอย่างนี้เลย จะได้ไม่อนาจาร บอกให้เด็กข้างหลังมันพูดทำมาหากินให้นะ อย่าลืมสับตะไคร้อยู่ทางนี้ ไหนวะ กระดิ่งทางนี้ อะไรวะ ก็เพิ่งตื่นอ่ะอย่าลืมสับตะไคร้ทางนี้นะคะ ครับผมแล้วก็อย่าลืมเปียร์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ก แช ด ร์ด้วย กระดิ่งกันด้วยนะคะ แชร์กันด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งไงแจ้งเตือน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายด้วยมานีแล้ววันนี้